มาสวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบผมยานิพาเดินเขาเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนผมก็อยู่ที่บ้านต้นไม้บ้านเย็นใจเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้ผมคิดว่าผมจะใส่โครงสร้างของหลังคานะทุกคนก็วันก่อนนี้คือทำแล้วมันยังไม่เสร็จนะครับแล้ววันนี้ผมคิดว่าผมจะใส่โครงหลังคาให้มันอาจจะยังไม่เสร็จนะแต่ว่าก็ใกล้จะเสร็จประมาณนี้ครับแล้วก็หลังคาน่าจะยังใส่ไม่ได้นะครับผมคิดว่าผมจะใช้เมทัลชีทใส่นะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมได้หาเหล็กมานะครับเหล็กเพื่อที่จะเอามาค้ำกันสั่นไหวของบ้านต้นไม้หลังนี้นะทุกคนต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะขุดหลุมแล้วก็เทปูนเพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะทำให้มันแน่นนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะครับครับเดี๋ยวคือไปดื่มน้ำบนต้นไม้ดีกว่านะครับนี่ก็สภาพก็ยังไม่อันนี้เลยนะไม่เสร็จนะก็ลมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะทุกคนวันนี้นะครับดูนะต้นไม้เขาก็สั้นไหวพอสมควรเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าถ้าผมใส่เสาเหล็กตรงนั้นเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกับต้นไม้ล็อกต้นไม้นะครับแล้วก็เราดูว่ามันจะสั่นอยู่หรือเปล่าถ้าสั่นอยู่ผมก็จะหาเสามาที่นี่ต้นนึงนะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับกิ่งนี้นะครับดูนะทุกคนลมแรงมากนะครับถ้าอย่างนี้อยู่ที่สูงคือหลังคามันจะปลิวนะเพราะช่วงนี้ใกล้ที่จะมีพายุมาแล้วนะครับอีกประมาณวัน2 วันมันจะมาแล้วนะทุกคนดังนั้นอาจจะต้องรอให้ถึงพายุหมดก่อนนะแล้วค่อยทำนะครับดูนะโอ้โหลมแรงมากนะครับแล้วแถวนี้รู้สึกมันจะมีเสียงด้วยนะเนี่ยนี่ทุกคนลมแรงจริงๆครับทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะมีตัวมอดมากินอยู่หรือเปล่านะครับที่ผมได้แช่ไปแล้วนะก็ยังไม่มีนะก็ดีแล้วนะครับที่ไม่มีนะครับที่มันก็จะมีร่องรอยอยู่นะต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะกินอยู่หรือเปล่านะถ้ากินนี่คือต้องหาอะไรมาพ่นนะครับน่าจะเป็นยาฆ่าแมงหรือว่ายาอะไรต่างๆนะตอนนี้ไม่มีร่องรอยนะครับก็ดีมากโอ้ยคนมีนะเนี่ยยังมาอยู่นะครับเรียกว่าน่าจะต้องหาอะไรมาใส่แล้วนะครับนี่มอดก็มาอยู่นะแบบนี้ก็อันตรายนะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาอะไรมาพ่นแล้วนะครับยาหรือว่าอะไรต่างๆนะมาทานะรู้สึกว่ามันอาจจะคุมไม่อยู่นะครับนี่ทุกคนมีแล้วนี่เห็นไหม
ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่โครงหลังคากันนะทุกคนใส่โครงหลังคาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขุดหลุมแล้วก็จะหาเหล็กนะตอนแรกผมจะใช้ไม้ไผ่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปหาเหล็กมานะครับ1 ท่อนนะก็เดี๋ยวจะมาค้ำต้นไม้นะครับทุกคนกิ่งไม้ต้นไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เราขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับว่าผมต้องทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็คือไปดูนะทุกคนนี่นะครับก็ในประมาณนี้นะก็ยังไม่ได้ใส่หลังคาอะไรเลยนะครับใส่แค่โครงนะทุกคนพื้นนี้ก็เริ่มที่จะแห้งแล้วบ้างนะครับโดนแดดไปหลายวันแล้วนะเดี๋ยวลองใส่นะน่าจะใส่ประมาณ5 แถวนะทุกคน1 2 3 4 5แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับโดยที่ผมจะตั้งหลักฝั่งนี้ก่อนให้มันได้ฉักได้อะไรก่อนครับแล้วก็ค่อยขยับเข้ามาส่วนฝั่งนี้ผมจะวางแบบที่ขยับได้นะครับ
คนเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นไปใส่ข้างบนก่อนครับเดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับว่าต้องตัดตรงไหนยังไงนะครับตอนนี้ก็จะพยายามใส่ทีละท่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกนะครับเดี๋ยวที่จะวางฝั่งนี้ก่อนนะครับเนี่ยเวลาอยู่คนเดียวทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
ผมก็จะทำประมาณนี้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็เวลาผมใส่อะไรหนักผมคิดว่าอาจจะหนักเกินไปนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปทำเสาดีกว่านะทำเสาข้างล่างนะครับเพื่อที่จะเอาอันนี้นะครับป้องกันโยกแล้วอะไรต่างๆนะผมจะใส่แค่เสาเดียวก่อนนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะพอหรือเปล่านะถ้าไม่พอก็ใส่2 เสานะครับแต่ผมมีเหล็กแค่ท่อนเดียวนะทุกคนต้นเดียวนะครับเหล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่ผมจะใส่นี่จริงจุดนี้มันก็น่าต้องใส่เหมือนกันนะที่เนี้ยตรงนี้นะครับต้นนี้แต่ว่าผมจะใส่ต้นนู้นก่อนนะครับต้นนู้นที่จริงต้นที่รับน้ำหนักนี่ก็จะเป็นต้นนี้นะดังนั้นเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มครับต้นนี้เก็บไว้ก่อนแล้วก็ไปใส่ต้นนู้นนะครับผมไปหามันก็จะได้เหล็กนะครับ3x3นะที่จริงผมอยากได้4x4แต่ว่ามันไม่มีนะครับโอเคลงมาแล้วนี่ดูสิขึ้นมาเจ้าเคลงมาแล้วนี่เป็นไรยังไงผมจะผสมปูนแล้วก็เทพื้นเทหลุมเลยนะครับโคตรหนักเลยครับทุกคนเดี๋ยวยังไงผมจะดึงเหล็กอันนี้นะให้เข้าที่จุดที่ผมจะใส่ก่อนนะครับโอ้โหหนักนะแต่ว่าไม่แน่ใจจะใช้ได้หรือเปล่านะหรืออาจจะต้องหาคนมาช่วยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ได้นะครับโอ้โหทดสอบดูก่อนนะโอ้โหไม่ได้
โอ้หนักนะทุกคนได้อยู่โอ้โหแต่ว่ามันห่างจากอันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะประมาณหลายเมตรเลยนะครับนี่นะครับ1 เมตรเลยนะไม้นะ6นะครับคนนี้7 8 9ประมาณ10 เมตรนะกระท่อมของผมนะครับเนี่ยถ้าผมใส่เสร็จแล้วนะมันต้องเชื่อมขึ้นมาถึงข้างบนนี้นะครับเพื่อที่จะรองรับการสั่นไหวนะฝั่งนี้ต้นหนึ่งแล้วผมอาจจะต้องไปหาเพิ่มนะครับโอเค
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็รอให้ปูนเซ็ตตัวแล้วก็ไอ้เหล็กนี่มันยึดแน่นก่อนนะครับโดยที่เดี๋ยวจะยึดข้างบนนะทุกคนแล้วผมคิดว่าตรงนี้นะทุกคนที่จริงน่าจะต้องเสริมอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อที่มันจะกันโยกนะแต่ผมต้องดูก่อนนะครับว่าผมจะทำยังไงดีนะครับนี่ต้องเป็นเสานุ้ยนะครับในจุดตรงนี้เนาะส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมต้องเอาไม้มาเสริมมาเข้าล็อกกับนะครับเหล็กนะครับแล้วก็ไปยึดกับข้างบนครับนี่นะครับตอนนี้ก็มาแล้วนะจะส่งตัวมาแล้วนะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างบนนะครับไปขึ้นไปเจ้าเคจะขึ้นไปดูบ้านต้นไม้ใหม่เลยนะครับไปเราขึ้นไปดูสิเอาพี่เขาขึ้นมาตอนนี้เหล็กผมก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะน่าจะอยู่ได้อยู่นะนี่ลองดูนะเจ้าเคขึ้นได้หรือเปล่านะครับตอนนี้มันจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนไปเราขึ้นไปเลยสูงขึ้นกว่าเดิมจากตรงนี้นะครับนี่ขึ้นได้แล้วตกลงไปนี่เรียบร้อยนะเคนะมาอยู่ใกล้ๆกันนะบรรยากาศเป็นยังไงล่ะวิยาเคเขาอย่าเล่นกันนะเดี๋ยวค่อยทำดีๆเนาะอันนี้ยังไม่เสร็จเนาะมาพันนี้มายังไม่เสร็จเดี๋ยวมาดูบรรยากาศต้นไม้โดยรวมของที่นี่นะครับเพราะว่าถ้าใส่หลังคาแล้วอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ